เครื่องในหมู1 กิโลกรัมเกลือ1 ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชู2 ช้อนโต๊ะผสมน้ำเพื่อล้างเครื่องในให้สะอาดเป็นเคล็ดลับง่ายๆแต่ได้ผลดีมากค่ะโอเคพอน้ำเดือดแล้วก็อันนี้เป็นการต้มน้ำทิ้งครั้งแรกนะเราต้องคนเยอะๆหน่อยให้เศษเครื่องในที่มีกลิ่นออกผสมไปกับน้ำแล้วก็คนเยอะๆหน่อยเครื่องในก็จะดูสะอาดขึ้นมาแล้วต้มน้ำทิ้งไปก่อน1 รอบเตรียมน้ำ3 ลิตรใส่เครื่องในลงไปตุ๋นรากผักชีใส่ไปประมาณ 5-6 รากนะกระเทียม10 กีบนะครับแล้วก็พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้ครับประมาณ3 ช้อนโต๊ะใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะครับผมซีอิ๊วขาว3 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายช้อนโต๊ะครึ่งนะครับผงปรุงรสอีก1 ช้อนโต๊ะครับต่อไปก็ตุ๋นไปอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อให้เครื่องในเราเปื่อยระหว่างเรารอเครื่องในเปื่อยเราก็จะมาเตรียมผักกาดดองไว้นะครับ เตรียมผักดอง1 กิโลกรัม